สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหลังม่านสีเทาเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านค่ำคืนที่เงียบสงัดมีเพียงเสียงพัดลมที่หมุนวนเบาๆกับแสงสีฟ้าจากหน้าจอโทรศัพท์ที่สาดส่องลงบนใบหน้าของมุกหญิงสาวออฟฟิศที่เพิ่งผ่านวันทำงานอันแสนเหนื่อยล้ามาแสงสว่างนั้นสะท้อนอยู่ในดวงตาที่อ่อนล้าของเธอขณะที่นิ้วโป้งยังคงเลื่อนหน้าจอโซเชียลมีเดียไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมายจนกระทั่งสายตาของเธอไปหยุดอยู่ที่การถ่ายทอดสดหนึ่งที่มีคนดูหลักพันแสงไฟในหน้าจอนั้นสว่างจ้าบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักและเสียงดนตรีจังหวะเร้าอารมณ์ที่ชวนให้ใจเต้นแรงบนหน้าจอคือผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งที่เรียกตัวเองว่าคุณนายรัตนนีเธอแต่งตัวด้วยเครื่องประดับระยิบระยับท่าทางดูภูมิฐานและน่าเชื่อถือเสียงของเธอดังกังวานผ่านลำโพงโทรศัพท์ว่าสินค้าแบรนด์เนมหลุดจำนำของแท้100%วันนี้เอามาโละสต็อกเพราะอยากช่วยคนทำงานงบน้อยนาทีทองนี้มีแค่3 ใบเท่านั้นใครเร็วใครได้มุกจ้องมองกระเป๋าถือใบสวยที่วางเด่นอยู่กลางจอมันคือรุ่นที่เธอแอบมองมานานแต่มิอาจเอื้อมถึงด้วยเงินเดือนอันน้อยนิดคุณนายรัตมณีขยับเข้ามาใกล้กล้องจนเห็นรายละเอียดของหนังกระเป๋าที่ดูเนียนกริบพร้อมกับชูใบรับรองสินค้าที่อ้างว่าเป็นของแท้การพูดจาที่ไหลลื่นการใช้คำว่าพี่น้องคะหรือเห็นใจคนทำมาหากินทำให้มุกเริ่มรู้สึกคล้อยตามในหัวของมุกเริ่มคำนวณเงินในบัญชีความตื่นเต้นเริ่มครอบนำเหตุผลลำดับความสำคัญของค่าใช้จ่ายในเดือนนี้ถูกเบียดออกไปแทนที่ด้วยความต้องการครอบครองของราคาถูกที่ดูดีเกินจริงจิตวิทยาการขายแบบนี้คือการสร้างสภาวะเร่งเร้าให้เหยื่อรู้สึกว่ากำลังจะสูญเสียโอกาสทองไปคุณนายรัตมณีเริ่มตะโกนบอกจำนวนที่เหลืออยู่ตอนนี้เหลือใบสุดท้ายแล้วนะคะใครพิมพ์รหัสมาคนแรกรับไปเลยในราคา 2,900 บาทจากราคาเต็ม 30,000มุกใจเต้นรัวนิ้วของเธอจ่ออยู่ที่แป้นพิมพ์ความเงียบในห้องดูเหมือนจะถูกกลืนกินด้วยเสียงเร่งร้าวจากหน้าจอราวกับว่าโลกทั้งใบของเธอกำลังถูกดึงเข้าไปในหลุมพรางที่ถูกขุดไว้อย่างแนบเนียนหลังหน้าจอนั่นเองจากแรงดึงดูดในตอนต้นความลังเลใจของมุกเริ่มเลือนหายไปเมื่อเห็นข้อความในช่องแสดงความคิดเห็นที่เด้งขึ้นมาอย่างรวดเร็วมีคนพิมพ์รหัสสั่งซื้อรัวๆจนหน้าจอแทบค้างความรู้สึกเสียดายหากพลาดโอกาสนี้ไปหรือที่ใครหลายคนเรียกว่าความกลัวที่จะตกขบวนมันทำงานอย่างรุนแรงในส่วนลึกของสมองเธอคุณนายรัตมณีในหน้าจอเริ่มส่งเสียงเร่งเร้าหนักขึ้นใบสุดท้ายแล้วจริงๆค่ะพี่ที่พิมพ์มาเมื่อกี้ยังไม่โอนนะคะใครโอนก่อนคนนั้นได้เลยทรงนี้หาไม่ได้แล้วนะคะของแท้การันตีถ้าไม่แท้คืนเงิน10 เท่าคำว่าคืนเงิน10 เท่าและของแท้100%กลายเป็นยาดมชั้นดีที่ทำให้มุกมึนเมาในความโลภและหน้ามืดตามัวเธอตัดสินใจพิมพ์รหัสที่ระบุไว้ในช่องข้อความทันทีไม่กี่วินาทีต่อมาเสียงแจ้งเตือนจากกล่องข้อความส่วนตัวก็ดังขึ้นทีมงานหลังบ้านส่งเลขที่บัญชีมาให้พร้อมกำชับว่าต้องโอนภายใน2 นาทีเท่านั้นมิฉะนั้นจะถือว่าสละสิทธิ์ให้คิวถัดไปมุกรีบสลับหน้าจอไปยังแอปพลิเคชันธนาคารอย่างรวดเร็วมือของเธอสั่นเทาด้วยความตื่นเต้นผสมกับความกลัวลึกๆที่ยังแอบแฝงอยู่เธอมองเห็นชื่อบัญชีรับเงินที่เป็นชื่อบุคคลธรรมดาไม่ใช่ชื่อร้านค้าหรือบริษัทความเอะใจเกิดขึ้นเพียงชั่ววูบแต่เสียงของคุณนายรัตมณีที่ยังคงบรรยายสรรพคุณความคุ้มค่าผ่านการถ่ายทอดสดที่เปิดซ้อนไว้นั้นดังกลบเสียงเตือนในใจของเธอไปจนหมดสิ้นมุกกดยืนยันการโอนเงินไปอย่างรวดเร็วยอดเงิน 2,900 บาทถูกตัดออกจากบัญชีที่เธออุตสาห์เก็บออมมาทั้งเดือนความรู้สึกโล่งใจที่ได้ครอบครองของที่อยากได้พุ่งปรี๊ดขึ้นมาแทนที่เธอส่งภาพหลักฐานการโอนเงินเข้าไปในกล่องข้อความทีมงานตอบกลับมาด้วยสติกเกอร์รูปหัวใจพร้อมบอกว่าจะรีบดำเนินการจัดส่งภายในวันพรุ่งนี้มุกยิ้มน้อยๆให้กับหน้าจอโทรศัพท์รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นผู้ชนะในเกมการแข่งขันนี้เธอหลับตาลงด้วยความหวังว่าอีกไม่กี่วันกระเป๋าใบสวยจะมาถึงมือแต่สิ่งที่เธอยังไม่รู้เลยก็คือการตอบกลับที่แสนสุภาพนั้นเป็นเพียงฉากหน้าของการเริ่มกระบวนการตัดขาดการติดต่อและความเงียบสงัดที่กำลังจะตามมาหลังจากนี้อาจจะเป็นบทเรียนที่ราคาแพงที่สุดในชีวิตของเธอเมื่อความจริงเริ่มปรากฏชัดขึ้นว่าหน้าเพจที่เธอกำลังดูอยู่นั้นเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่น่าสงสัยเกิดขึ้นเสียแล้ว
ความตื่นเต้นจากการโอนเงินในคืนนั้นยังคงหลงเหลือเป็นความอิ่มเอมใจเจือจางอยู่ในเช้าวันใหม่มุกตื่นขึ้นมาพร้อมกับรีบหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาตรวจสอบกล่องข้อความในทันทีเธอคาดหวังว่าจะได้เห็นเลขรหัสสำหรับการติดตามพัสดุหรืออย่างน้อยก็ข้อความยืนยันการจัดส่งจากทีมงานของคุณนายนรัตมณีแต่สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอมีเพียงความว่างเปล่ามีเพียงเครื่องหมายถูกสีฟ้าที่บอกว่าข้อความของเธอถูกอ่านแล้วตั้งแต่เมื่อคืนมุกพยายามปลอบใจตัวเองว่าทางร้านอาจจะมีออเดอร์เยอะจนทำรายการไม่ทันเธอเริ่มทำงานบ้านไปพลางๆแต่สายตาก็ยังคงชำเลืองมองหน้าจอโทรศัพท์ทุกครั้งที่มีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นเวลาล่วงเลยไปจนถึงช่วงบ่ายความกระวนกระวายเริ่มก่อตัวขึ้นในใจทีละน้อยมุกตัดสินใจเข้าไปที่หน้าเพจเดิมอีกครั้งเพื่อจะดูความเคลื่อนไหวแต่สิ่งที่ทำให้เธอใจหายวาบคือการค้นหาชื่อเพจนั้นกลับทำได้ยากขึ้นหรือเมื่อกดเข้าไปดูวิดีโอการถ่ายทอดสดเมื่อคืนกลับพบว่าวิดีโอนั้นถูกลบออกไปแล้วความรู้สึกเย็นวาบแล่นผ่านสันหลังจิตวิทยาของเหยื่อที่เพิ่งเริ่มรู้ตัวมักจะพยายามหาเหตุผลมาสนับสนุนฝั่งมิจฉาชีพเพื่อให้ตัวเองรู้สึกสบายใจมุกคิดในใจว่าเขาอาจจะลบเพื่อไม่ให้คนสับสนหรือเปล่าหรือเขาอาจจะเปลี่ยนหน้าเพจใหม่ความกลัวเริ่มปะทะกับความหวังจนทำให้เธอตัดสินใจส่งข้อความไปถามอีกครั้งว่าขอประทานโทษนะครับไม่ทราบว่าส่งของหรือยังครับการรอคอยในครั้งนี้ดูยาวนานกว่าปกติทุกนาทีที่ผ่านไปเหมือนถูกยืดออกด้วยความกังวลมุกพยายามค้นหาชื่อร้านในกลุ่มของผู้ที่ชื่นชอบสินค้ามือสองและที่นั่นเองที่เธอได้พบกับความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านสีเทาเธอเห็นกระทู้หนึ่งที่มีคนโพสต์เตือนภัยพร้อมรูปภาพหน้าเพจที่เหมือนกับที่คุณนายในรัตมณีใช้ไม่มีผิดเพี้ยนข้อความในนั้นระบุว่าระวังเพจนี้ไว้ให้ดีนะคะขายของถูกเกินจริงอ้างว่าเป็นของแท้หลุดจำนำพอโอนเงินเสร็จจะดึงเชงบอกว่ากำลังแพ็คของแล้วสุดท้ายก็บล็อกหนีมุกอ่านข้อความนั้นซ้ำไปซ้ำมามือของเธอเริ่มเย็นเฉียบหัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกอกความมั่นใจที่เคยมีเริ่มพังทลายลงเหมือนปราสาททรายที่ถูกคลื่นซัดเธอนึกถึงคำพูดของคุณนายแน่รัตมณีที่ดูน่าเชื่อถือน้ำเสียงที่ดูจริงใจราวกับพี่สาวที่อยากแบ่งปันสิ่งดีๆให้แต่ตอนนี้คำพูดเหล่านั้นกลับดูเหมือนหยดพิษที่เคลือบน้ำหวานไว้เธอตัดสินใจทักไปหาผู้โพสต์คำเตือนนั้นเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในใจยังคงหวังลึกๆว่ากรณีของเธออาจจะไม่เหมือนกันแต่ในขณะที่เธอกำลังจะพิมพ์ข้อความเธอก็สังเกตเห็นว่ารูปโปรไฟล์ของเพจคุณนายในรัตมณีได้ถูกเปลี่ยนเป็นรูปอื่นและชื่อเพจก็ได้ถูกเปลี่ยนไปเป็นชื่อสินค้าชนิดอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลยความหวังที่ริบหรี่อยู่ก่อนหน้าเริ่มดับวูบลงพร้อมกับความสับสนที่ทวีคูณว่าทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นกับเธอทั้งที่เธอก็ระวังตัวมาตลอดความเงียบงันจากหน้าจอโทรศัพท์เริ่มกลายเป็นเสียงกรีดร้องในหัวของมุกการเชื่อมโยงข้อมูลจากกระทู้เตือนภัยและการเปลี่ยนชื่อเพจอย่างกระทันหันทำให้เธอเริ่มมองเห็นเขาลางของหายนะที่กำลังคืบคลานเข้ามามุกตัดสินใจเรียกสติแล้วลองกดเข้าไปดูในรายการที่เพจนั้นกำลังแพร่ภาพสดอยู่ในปัจจุบันเธอพบว่าคุณนายรัตมณีคนเดิมยังคงนั่งอยู่หน้ากล้องในสภาพแวดล้อมที่ดูหรูหราเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้เธอกำลังขายผลิตภัณฑ์เสริมความงามในราคาที่ถูกจนน่าเหลือเชื่อเหมือนเดิมเป๊ะและที่สำคัญคือเธอใช้ชื่อบัญชีธนาคารในการรับเงินคนละชื่อกับที่มุกเคยโอนไปความโกรธเริ่มพุ่งพล่านขึ้นมาแทนที่ความเศร้ามุกพยายามพิมพ์คอมเมนต์ลงไปในไลฟ์สดนั้นว่าไหนบอกจะส่งกระเป๋าให้ไงคะโอนเงินไปแล้วทำไมเงียบแต่ความมหัศจรรย์ทางเทคโนโลยีที่มิจฉาชีพใช้กลับทำงานได้ดีเกินคาดคอมเมนต์ของเธอไม่ปรากฏบนหน้าจอให้คนอื่นเห็นหรืออาจถูกลบไปในทันทีโดยทีมงานหน้าม้าที่คอยเฝ้าระวังอยู่มุกเริ่มเข้าใจแล้วว่านี่คือกระบวนการที่มีการวางแผนมาอย่างเป็นระบบมีการจ้างหน้าม้ามาคอยปั่นกระแสและมีการจัดการความคิดเห็นเชิงลบอย่างรวดเร็วเพื่อรักษาภาพลักษณ์ลวงตาเอาไว้ให้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ในขณะที่เธอกำลังสิ้นหวังเกตเพื่อนสนิทของเธอที่มุกเคยปรึกษาเรื่องอยากได้กระเป๋าใบนี้ก็โทรเข้ามาเกตบอกว่าเห็นมุกไปคอมเมนต์ในเพจแปลกๆเลยรีบโทรมาเตือนมุกเล่าทุกอย่างให้เพื่อนฟังด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ
เกตปลอบใจและบอกให้มุกรีบรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่มี ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายหน้าจอการพูดคุย สลิปการโอนเงิน และหน้าเพจมิจฉาชีพก่อนที่มันจะถูกลบหายไปมากกว่านี้ มุกรีบทำตามคำแนะนำด้วยมือที่สั่นเทา เธอเริ่มแคปหน้าจอทุกอย่างไว้เป็นหลักฐาน แต่ในจังหวะนั้นเอง เธอก็สังเกตเห็นข้อความใหม่แจ้งเตือนขึ้นมาในกล่องข้อความ มันไม่ใช่ข้อความจากเพจคุณนายรัตมณี แต่เป็นข้อความจากบัญชีผู้ใช้ลึกลับคนหนึ่ง ที่ไม่มีรูปโปรไฟล์ ส่งมาสั้นๆว่า ถ้าอยากได้เงินคืน ให้แอดไลน์ ID นี้มา เรามีวิธีช่วยพี่ได้ มุกจ้องมองข้อความนั้นด้วยความสับสนลุ่มลึก นี่คือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์หรือเป็นเพียงอีกหนึ่งหลุมพรางที่ซ้อนทับอยู่ในหลุมเหวแห่งเดิม ที่เธอกำลังตกลงไปกันแน่ เสียงแจ้งเตือนที่ดังขึ้นในความมืดสลัวของห้องนอนทำให้มุกสะดุ้งสุดตัว หัวใจของเธอเต้นระรัวราวกับจังหวะกลองที่บ้าคลั่ง ข้อความจากบุคคลปริศนาที่อ้างว่าสามารถช่วยดึงเงินคืนได้ กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่เธอกระโดดเข้าหาด้วยความหวังอันน้อยนิดที่หลงเหลืออยู่ เกตที่ยังอยู่ในสายพยายามร้องเตือนด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวลว่า มุกตั้งสติก่อนนะ อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อใครตอนนี้ จิตใจเธอกำลังอ่อนแอ มิจฉาชีพมันชอบเล่นกับความหวังของคนที่เพิ่งโดนหลอก แต่มุกในตอนนั้นไม่ได้ยินเสียงเตือนของเพื่อนอีกต่อไปแล้ว ความโกรธแค้นและความเสียดายเงิน 2,009 ซึ่งเป็นหยาดเหงื่อแรงงานของเธอ มันบดบังทัศนวิสัยไปจนหมดสิ้น เธอกดเพิ่มเพื่อนในแอปพลิเคชันสนทนาตาม ID ที่ได้รับมาทันที หน้าโปรไฟล์ของบุคคลนี้ใช้รูปภาพทิวทัศน์ที่ดูสงบเงียบ ชื่อที่ใช้คือสายน้ำที่ไหลย้อน มุกพิมพ์ข้อความลงไปแทบจะในวินาทีนั้นว่า ช่วยได้จริงๆใช่ไหมคะ หนูเพิ่งโดนเพจคุณนายรัตมณีโกงเงินไป ไม่นานนักฝั่งนั้นก็ตอบกลับมาด้วยประโยคที่ดูเห็นอกเห็นใจอย่างยิ่ง พี่เข้าใจความรู้สึกเราเลยครับ พี่เองก็เคยโดนคนกลุ่มนี้หลอกมาก่อน ตอนนี้พี่กับเพื่อนๆที่เป็นนักเจาะระบบกำลังรวบรวมรายชื่อผู้เสียหายเพื่อดึงเงินคืนจากบัญชีม้าของพวกมัน มุกอ่านข้อความนั้นด้วยความรู้สึกเหมือนได้พบกับผู้ช่วยชีวิต ในทางจิตวิทยา เมื่อคนเราตกอยู่ในสถานะผู้สูญเสีย สมองจะพยายามมองหาทางลัดเพื่อแก้ไขความผิดพลาดนั้นอย่างรวดเร็วที่สุด มิจฉาชีพในรูปแบบที่สองนี้จึงมักจะสวมบทบาทเป็นผู้เสียหายเหมือนกัน หรือเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเพื่อสร้างความไว้วางใจ มุกเริ่มเล่ารายละเอียดทุกอย่างให้บุคคลปริศนาฟังอย่างละเอียด ทั้งชื่อบัญชี ปลายทาง และหน้าเพจที่เธอเพิ่งโดนโกงมา สายน้ำที่ไหลย้อมตอบกลับมาว่า ข้อมูลพวกนี้เพียงพอครับ ตอนนี้ระบบของผมตรวจเจอแล้วว่าเงินของคุณมุกยังค้างอยู่ในบัญชีพักพิงของพวกมัน แต่การจะดึงเงินออกมาได้ ผมต้องขอให้คุณมุกยืนยันตัวตนในระบบของเราก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้พวกมิจฉาชีพตัวจริงแอบอ้างมาเอาเงินคืนไปคำว่ายืนยันตัวตนฟังดูเป็นระเบียบและน่าเชื่อถือในความรู้สึกของมุกที่กำลังมืด8ด้านเธอถามกลับไปทันทีว่าต้องทำอย่างไรบ้างฝั่งนั้นส่งลิงก์หน้าเว็บไซต์หนึ่งมาให้พร้อมกำชับว่าให้รีบกรอกข้อมูลส่วนตัวทั้งชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนและที่สำคัญที่สุดคือเลขบัญชีธนาคารพร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่ผูกกับแอปพลิเคชันมุกจ้องมองลิงก์นั้นด้วยความลังเลครู่หนึ่งความทรงจำเกี่ยวกับคำเตือนเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์ผุดขึ้นมาในหัวแต่มันก็ถูกกลบด้วยคำพูดของสายน้ำที่ไหลย้อนที่ย้ำว่าถ้าช้ากว่านี้พวกมันจะย้ายเงินหนีไปบัญชีต่างประเทศแล้วจะตามคืนไม่ได้อีกเลยความกดดันเรื่องเวลาถูกนำมาใช้อีกครั้งและครั้งนี้มันกำลังจะดึงเธอดิ่งลงไปในเหวที่ลึกกว่าเดิมโดยที่เธอไม่รู้ตัวเลยว่าเบื้องหลังของคำว่าความช่วยเหลืออาจจะเป็นเพียงคมดาบที่ซ่อนอยู่ในชุดคลุมของนักบุญนิ้วมือของมุกสั่นอย่างรุนแรงขณะที่เธอแตะไปที่ลิงก์นั้นหน้าเว็บไซต์ที่ปรากฏขึ้นมาดูมีความเป็นทางการอย่างมากมีตราสัญลักษณ์ที่ดูคล้ายกับหน่วยงานราชการและธนาคารชื่อดังหลายแห่งวางเรียงรายกันอยู่ความประณีตของหน้าเว็บหลอกลวงนี้ทำให้มุกสูญเสียความระมัดระวังไปเกือบทั้งหมดเธอเริ่มพิมพ์ชื่อนามสกุลและเลขประจำตัวประชาชน13หลักลงไปในช่องที่กำหนดทีละช่องความเงียบในห้องนอนเริ่มถูกแทนที่ด้วยเสียงลมหายใจที่หอบถี่ของเธอเองขณะที่เธอกำลังจะกรอกเลขบัญชีธนาคารเกตที่ยังไม่วางสายก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดว่ามุกหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะฟังฉันนะ
ไม่มีหน่วยงานไหนหรือใครที่ไหนเขาขอเลขบัตรประชาชนกับเลขบัญชีผ่านหน้าเว็บแปลกๆแบบนี้เพื่อคืนเงินหรอกมันคือกลโกงซ้ำซ้อนแน่ๆคำพูดของเกตเหมือนน้ำเย็นที่สาดเข้าหน้ามุกอย่างจังเธอนิ่งไปครู่หนึ่งสายตามองไปที่หน้าจอโทรศัพท์ที่กำลังรอคอยข้อมูลสำคัญของเธออยู่ในขณะเดียวกันข้อความจากสายน้ำที่ไหลย้อนก็เด้งขึ้นมาเรื่อยๆว่าคุณมุกครับกรอกข้อมูลเสร็จหรือยังระบบกำลังจะปิดรอบแล้วนะครับถ้าพลาดรอบนี้เงินหายถาวรนะครับความเร่งเร้าของมิจฉาชีพเริ่มเปลี่ยนโทนจากความเห็นอกเห็นใจเป็นความกดดันที่แฝงไปด้วยคำขู่มุกเริ่มมองเห็นความผิดปกติบางอย่างชื่อเว็บไซต์ที่อยู่ในแถบที่อยู่นั้นเป็นรหัสตัวอักษรและตัวเลขปนกันมั่วซั่วไม่มีความเกี่ยวข้องกับหน่วยงานใดๆเลยความฉลาดของมิจฉาชีพกลุ่มนี้คือการเล่นกับความหวังที่ริบหรี่แต่ความโชคดีของมุกคือการมีกัลยาณมิตรที่คอยดึงสติมุกรีบกดปิดหน้าเว็บนั้นทันทีและพิมพ์กลับไปในแอปสนทนาว่าทำไมต้องขอข้อมูลละเอียดขนาดนี้คะถ้าจะคืนเงินแค่เลขบัญชีอย่างเดียวก็น่าจะพอทันทีที่เธอพิมพ์ข้อความนี้ไปท่าทีของฝั่งนั้นก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดว่าถ้าไม่อยากได้เงินคืนก็เรื่องของคุณแต่ข้อมูลบางส่วนที่คุณกรอกไปแล้วผมสามารถเอาไปทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดนะอยากลองดูไหมล่ะมุกรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบไปหมดความกังวลเรื่องเงินหายถูกแทนที่ด้วยความหวังใหม่ที่กลายเป็นความสยองขวัญเธอบล็อกบัญชีสายน้ำที่ไหลย้อนทันทีตามคำบอกของเกตแต่นั่นเป็นเพียงการปิดประตูบ้านหลังจากที่ขโมยแอบย่องเข้ามาเห็นข้างในแล้วมุกซุดตัวลงนั่งที่ขอบเตียงน้ำตาเริ่มคลอเบ้าเธอรู้สึกสมเพชตัวเองที่ปล่อยให้ความโลภและความโกรธนำทางจนเกือบจะเสียข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญไปมากกว่านี้แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงแค่นั้นเพราะในขณะที่เธอกำลังจะวางสายจากเจดเพื่อพักผ่อนเสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นอีกครั้งเป็นเบอร์ที่ไม่คุ้นเคยและไม่มีที่มามุกมองหน้าจอด้วยความหวาดระแวงและเมื่อเธอกดรับเสียงจากปลายสายไม่ใช่เสียงของคุณนายรัตมณีหรือเสียงของสายน้ำที่ไหลย้อนแต่เป็นเสียงที่ทุ้มต่ำและดูเย็นชาอย่างน่าประหลาดเสียงนั้นพูดชื่อจริงของมุกออกมาอย่างถูกต้องพร้อมกับประโยคที่ทำให้เธอต้องตัวแข็งทื่อว่าเงิน 2,900 ที่เสียไปน่ะแค่น้ำจิ้มแต่ถ้าไม่อยากให้รูปหลุดของคุณที่ฉันแอบแฮกจากเครื่องเมื่อกี้ไปโผล่ในโซเชียลเตรียมเงินมาอีก 50,000 ภายในคืนนี้เสียงขู่ที่ดังลอดขานลำโพงโทรศัพท์ทำให้มุกรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนเคว้งความเย็นเยียดเล่นพล่านไปตามปลายนิ้วจนเธอแทบจะประคองโทรศัพท์เอาไว้ไม่ไหวคำว่ารูปหลุดและเงิน 50,000 บาทวนเวียนอยู่ในหัวเหมือนพายุที่ไม่มีวันสงบเธอรีบกดวางสายด้วยความกลัวที่พุ่งขึ้นถึงขีดสุดลมหายใจหอบถี่จนหน้าอกกระเพื่อมไหวในหัวเริ่มจินตนาการไปถึงภาพต่างๆที่อาจจะถูกแฮ็กไปจากเครื่องจริงๆการที่เธอเผลอกดลิงก์แปลกๆเมื่อครู่นี้กลายเป็นความผิดพลาดที่ดูเหมือนจะแก้ไขไม่ได้มุกนั่งกอดเข่าอยู่บนเตียงท่ามกลางความมืดมีเพียงแสงจากหน้าจอที่ยังคงกระพริบแจ้งเตือนข้อความขมขู่ที่ส่งมาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดหย่อนจิตวิทยาของมิจฉาชีพในขั้นนี้คือการสร้างความหวาดกลัวขั้นสุดๆเพื่อให้เหยื่อสูญเสียการควบคุมตนเองและยอมทำตามคำสั่งโดยไม่ยั้งคิดมุกรู้สึกโดดเดี่ยวและอับอายเกินกว่าจะบอกใครแม้แต่เกตที่เพิ่งวางสายไปความคิดที่ว่าความผิดพลาดจากการอยากได้ของถูกเพียงไม่กี่พันบาทจะลุกลามไปกลายเป็นเรื่องอื้อฉาวที่ทำลายชื่อเสียงและชีวิตการทำงานของเธอทำให้เธอมืด8ด้านมุกตัดสินใจเปิดแอปพลิเคชันธนาคารขึ้นมาดูอีกครั้งยอดเงินในบัญชีของเธอมีไม่ถึง 50,000 บาทด้วยซ้ำความจนหนทางทำให้เธอเริ่มสะอื้นออกมาเบาๆแต่ในจังหวะที่เธอกำลังจะพิมพ์ข้อความขอร้องอ้อนวอนมิจฉาชีพเธอก็ฉุกคิดถึงคำพูดของเกตที่บอกว่าให้รวบรวมหลักฐานมุกตัดสินใจรวบรวมความกล้าที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดค่อยๆเลื่อนดูรูปภาพในอัลบั้มโทรศัพท์ของตัวเองอย่างละเอียดเธอพบว่ารูปภาพที่สุ่มเสี่ยงหรือดูไม่เหมาะสมนั้นแทบไม่มีเลยเพราะเธอเป็นคนระมัดระวังเรื่องความเป็นส่วนตัวมาโดยตลอดความสงสัยเริ่มผุดขึ้นมาแทนที่ความกลัวหรือว่านี่จะเป็นเพียงการขู่ลอยๆเพื่อการโชคทรัพย์มิจฉาชีพอาจจะใช้ข้อมูลชื่อจริงและเบอร์โทรศัพท์ที่เธอเพิ่งกรอกไปในหน้าเว็บปลอมมาสร้างเรื่องราวหลอกลวงขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งความซับซ้อนของกระบวนการนี้เริ่มปรากฏชัดขึ้นพวกมันไม่ได้แค่ขายของปลอมแล้วชิ่งหนีแต่มันยังทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือปลอมๆเพื่อหลอกเอาข้อมูลและสุดท้ายก็สวมบทเป็นโจรเรียกค่าถ่ายทางไซเบอร์
มุกพยายามสงบสติอารมณ์แล้วทักข้อความไปหาเกตอีกครั้งผ่านทางคอมพิวเตอร์แทนเพื่อความปลอดภัยเธอเล่าเรื่องโดนข่มขู่ให้เพื่อนฟังเกษรีรีบเตือนสติมุกทันทีว่าอย่าเพิ่งโอนเงินเด็ดขาดเพราะถ้าโอนไปครั้งหนึ่งพวกมันจะไม่มีวันหยุดเรียกเพิ่มมุกเริ่มมองเห็นแผนการที่ซ้อนกันอยู่หลายชั้นหลังม่านสีเทานี้แต่ในขณะที่เธอกำลังปรึกษากับเกตอยู่นั้นเสียงแจ้งเตือนจากหน้าเพจการถ่ายทอดสดเดิมก็เด้งขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้คุณนายรัตมณีคนเดิมกำลังพูดถึงชื่อของมุกกลางไลฟ์สดพร้อมกับชูกระเป๋าใบที่มุกสั่งซื้อขึ้นมาท่ามกลางสายตาคนดูนับพันที่กำลังพิมพ์ด่าทอใครบางคนอย่างเผ็ดร้อนแรงสั่นสะเทือนจากข้อความแจ้งเตือนที่ระบุชื่อของเธอในรายการถ่ายทอดสดทำให้มุกต้องรีบกดเข้าไปดูด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะภาพที่ปรากฏคือคุณนายรัตมณีกำลังทำหน้าเศร้าส้อยพร้อมกับถือกระเป๋าใบสวยใบนั้นไว้ในมือเธอพูดใส่กล้องด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าพี่น้องคะวันนี้มีลูกค้าคนหนึ่งชื่อคุณมุกโอนเงินมาแล้วแต่กลับไปแจ้งความอายัดบัญชีของทางร้านทั้งที่ทางร้านกำลังจะส่งของให้แท้ๆตอนนี้บัญชีทำมาหากินของคนบริสุทธิ์ถูกบล็อกไปหมดแล้วค่ะใครที่รู้จักคุณมุกคนนี้ช่วยบอกเขาหน่อยนะคะว่าอย่าทำร้ายคนทำมาหากินแบบนี้เลยมุกเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงนี่คือการพลิกบทบาทที่เหนือชั้นที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็นมามิจฉาชีพกำลังสวมบทเป็นผู้ถูกกระทำและใช้พลังของกลุ่มคนในโลกออนไลน์มาเป็นอาวุธโจมตีเหยื่อที่แท้จริงคอมเมนต์ใต้ไลฟ์สดนั้นพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วมีแต่คนด่าทอมุกด้วยถ้อยคำหยาบคายบางคนถึงขั้นตามหาที่อยู่และที่ทำงานของเธอเพื่อจะเอาไปแฉต่อความรู้สึกเหมือนถูกรุมประชาทัณฑ์กลางที่สาธารณะทำให้มุกแทบจะหมดสตินี่คือกลยุทธ์ที่มิจฉาชีพใช้เพื่อบีบให้เหยื่อถอนแจ้งความหรือหยุดการติดตามเงินคืนโดยใช้ความกลัวต่อแรงกดดันทางสังคมมาเป็นตัวประกันมุกรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมน้ำลึกที่มองไม่เห็นก้นบึ้งทั้งเรื่องการโดนโกงเงินการโดนข่มขู่เอาชีวิตและชื่อเสียงและตอนนี้เธอยังกลายเป็นจำเลยสังคมในสิ่งที่เธอไม่ได้ทำความขัดแย้งในใจของมุกทวีความรุนแรงขึ้นระหว่างการยอมแพ้เพื่อจบเรื่องราวบ้าๆนี้ไปเสียทีกับการลุกขึ้นสู้เพื่อเปิดโปงความจริงที่ซ่อนอยู่หลังหน้ากากอันสวยหรูของคุณนายรัตมณีเกตที่เฝ้าสังเกตการอยู่ตลอดเวลาส่งข้อความมาเตือนว่ามุกอย่าหลงกลเด็ดขาดนี่คือการจัดฉากของพวกมันเพื่อให้เรากลัวจนถอยไปเองพวกมันทำแบบนี้มาหลายรายแล้วมุกพยายามตั้งสติและมองไปที่กระเป๋าในมือของคุณนายรัตมณีอีกครั้งเธอสังเกตเห็นรอยตำหนิเล็กๆที่มุมกระเป๋าซึ่งมันดูไม่เหมือนกับรูปที่ทางเพจเคยใช้โฆษณาในตอนแรกและที่สำคัญที่สุดมุกยังไม่ได้แจ้งอายัดบัญชีธนาคารใดๆทั้งสิ้นเพราะเธอยังมัวแต่ตกใจกับการข่มขู่เรื่องรูปหลุดอยู่นั่นหมายความว่าคำพูดของคุณนายรัตมณีคือเรื่องโกหกทั้งหมด 100%ความจริงเริ่มปรากฏให้เห็นชัดขึ้นท่ามกลางคำลวงที่พ่นออกมาไม่หยุดมุกตัดสินใจว่าเธอจะไม่ยอมเป็นเหยื่อที่ถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวอีกต่อไปเธอเริ่มบันทึกหน้าจอการถ่ายทอดสดนั้นไว้เป็นหลักฐานเพิ่มเติมพร้อมกับแคปภาพความคิดเห็นที่คุกคามเธอเอาไว้ทั้งหมดในขณะที่เธอกำลังเตรียมตัวจะเดินทางไปสถานีตำรวจตามคำแนะนำของเกตเธอก็ได้รับข้อความจากบุคคลหนึ่งที่ไม่แสดงชื่อในคอมเมนต์ของไลฟ์สดนั้นว่าข้อความนั้นสั้นแต่ทรงพลังอย่างยิ่งว่าผมรู้ว่าคุณกำลังเจออะไรอยู่ผมมีหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะกระชากหน้ากากพวกมันได้ทั้งหมดพบผมได้ที่หน้าสถานีตำรวจในอีก1 ชั่วโมงข้างหน้ามุกมองโทรศัพท์ด้วยความลังเลนี่จะเป็นกับดักอีกครั้งหรือจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เธอรอดพ้นจากนรกขุมนี้ไปได้กันแน่ลมหายใจที่พ่นออกมาในความมืดหน้าสถานีตำรวจดูเหมือนจะหนักอึ้งกว่าปกติมุกยืนกำสายกระเป๋าสะพายแน่นจนข้อนิ้วขาวซีดแสงไฟจากเสาไฟฟ้าทางเดินกระพริบทีๆราวกับจะเตือนถึงความไม่แน่นอนที่กำลังจะเกิดขึ้น1 ชั่วโมงที่ดูยาวนานเหมือนแรมปีผ่านไปจนกระทั่งเงาร่างของชายคนหนึ่งเดินออกมาจากมุมมืดเขาดูซูบผอมและมีท่าทางระแวดระวังสายตารอบข้างอยู่ตลอดเวลาชายคนนั้นเดินตรงมาที่มุกแล้วหยุดยืนในระยะที่ปลอดภัยก่อนจะเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าว่าคุณคือคนที่ถูกคุณนายรัตมณีตราหน้าในไลฟ์สดใช่ไหมมุกพยักหน้าช้าๆความกลัวและความหวังตีรวนกันอยู่ในอกชายคนนี้แนะนำตัวว่าเขาชื่อชาตรีอดีตทีมงานหลังบ้าน
ที่เคยช่วยจัดการระบบตอบรับอัตโนมัติให้กับกลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้ชาตรียื่นแท็บเล็ตเครื่องเก่าให้มุกดูในนั้นเต็มไปด้วยภาพเบื้องหลังของสตูดิโอที่ดูหรูหราแต่แท้จริงแล้วเป็นเพียงฉากกั้นพลาสติกราคาถูกในห้องแถวส่อมซ่อเขาอธิบายว่าคุณนายรัตมณีที่มุกเห็นไม่ใช่เศรษฐินีที่ไหนแต่เป็นเพียงคนที่มีหนี้สินล้นตัวที่ถูกจ้างมาเพื่อแสดงละครตบตาคนดูสินค้าแบรนด์เนมที่เอามาโชว์มีเพียงไม่กี่ชิ้นที่เป็นของแท้ซึ่งเอาไว้ใช้ล่อใจในกล้องส่วนสินค้าที่ส่งให้ลูกค้าหรือที่มักจะไม่ส่งเลยคือของเกรดต่ำที่เตรียมไว้เพื่อการโกงโดยเฉพาะชาตรีเล่าด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดว่าเขาจำใจต้องทำเพราะต้องการเงินไปรักษาแม่ที่ป่วยแต่เมื่อเห็นขบวนการนี้เริ่มข่มขู่เหยื่อด้วยวิธีที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆเขาก็เริ่มทนไม่ได้ความจริงที่แสนเจ็บปวดถูกเปิดเผยออกมาทีละชั้นหลังม่านที่เคยดูสวยงามนั้นคือระบบการโกงที่ซับซ้อนมีการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อปลอมแปลงยอดคนดูและข้อความตอบรับให้ดูเหมือนสินค้าขายดีจนคนดูรู้สึกว่าถ้าไม่รีบซื้อตอนนี้จะพลาดโอกาสทองไปตลอดกาลชาตรีบอกว่ารหัสที่มุกพิมพ์ไปในตอนแรกคือสัญญาณที่บอกให้ทีมงานรู้ว่าเหยื่อคนนี้กำลังตกอยู่ในภาวะหน้ามืดตามัวและพร้อมจะโอนเงินทันทีมุกฟังแล้วรู้สึกชาวาบไปทั้งตัวความตื่นเต้นในคืนนั้นที่เธอคิดว่าเป็นโชคลาภแท้จริงแล้วคือกับดักที่ถูกคำนวณมาอย่างแม่นยำด้วยหลักจิตวิทยาความโลภชาตรีส่งแฟลชไดรฟ์ตัวหนึ่งให้มุกพร้อมกับบอกว่าในนี้คือหลักฐานการโอนเงินทั้งหมดที่เชื่อมโยงไปยังบัญชีม้าและบัญชีจริงของหัวหน้าขบวนการรวมถึงคลิปเสียงการประชุมที่วางแผนจะข่มขู่เหยื่อรายวันด้วยรูปภาพตัดต่อและข้อมูลเท็จมุกรับมันมาด้วยมือที่สั่นเทาเธอรู้สึกเหมือนได้รับอาวุธสำคัญที่จะใช้ทวงคืนศักดิ์ศรีของเธอแต่ในขณะที่ทั้งคู่กำลังจะเดินเข้าไปในสถานีตำรวจรถยนต์สีดำคันหนึ่งที่จอดซุ่มอยู่ในมุมมืดก็เร่งเครื่องยนต์เสียงดังสนั่นแสงไฟหน้ารถสาดจ้าเข้ามาจนมุกต้องหยีตาเสียงเปิดประตูดังปั้งพร้อมกับชายชะกัน2 คนที่ก้าวลงมาด้วยท่าทางคุกคามมุกใจหล่นไปอยู่ที่ตะตุ่มเธอรู้ดีว่าเวลาแห่งการเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้ายที่สุดได้มาถึงแล้วและครั้งนี้ไม่มีหน้าจอโทรศัพท์คอยขวางกั้นระหว่างเธอกับอันตรายอีกต่อไปความโกลาหลหน้าสถานีตำรวจจบลงด้วยเสียงนกหวีดของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่วิ่งออกมาดูเหตุการณ์ชายชะกันทั้ง2 คนรีบกระโดดขึ้นรถและขับหนีไปในความมืดทิ้งไว้เพียงกลิ่นไหม้ของยางรถยนต์มุกและชาตรีไม่รอช้ารีบเดินเข้าไปแจ้งความและส่งมอบหลักฐานทั้งหมดให้กับร้อยเวรเจ้าของคดีทันทีตลอดทั้งคืนนั้นข้อมูลจากแฟลชไดรฟ์ของชาตรีได้เปิดโปงเครือข่ายมิจฉาชีพรายใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ชื่อเพจสวยหรูหลาย10 เพจเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการประสานงานกับธนาคารเพื่ออายัดบัญชีที่เกี่ยวข้องอย่างรวดเร็วและภายในไม่กี่วันต่อมาข่าวใหญ่ทุกช่องก็นำเสนอภาพการบุกจับกุมคุณนายรัตมณีและพวกที่สตูดิโอลับแห่งหนึ่งภาพของคุณนายรัตมณีที่เคยดูสง่างามในหน้าจอไลฟ์สดบัดนี้เหลือเพียงผู้หญิงที่ดูทรุดโทรมร่ำไห้สะอึกสะอื้นพยายามขอความเห็นใจจากตำรวจบรรดากระเป๋าหรูที่เคยอ้างว่าเป็นของแท้ถูกยึดมาตรวจสอบและพบว่าเป็นของปลอมแทบทั้งหมดนี่คือภาพสะท้อนของกรรมที่เห็นผลตาตาความร่ำรวยที่สร้างขึ้นบนความทุกข์ของผู้อื่นสุดท้ายก็พังทลายลงเหมือนวิมานในอากาศมุกนั่งดูข่าวนี้ด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบายเธอได้เงินคืนมาเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่สิ่งที่เหนือกว่าเงินคือบทเรียนราคาแพงที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลเธอตระหนักได้ว่าความโลภและความตื่นเต้นชั่วขณะคือม่านบังตาที่อันตรายที่สุดทางรอดที่แท้จริงในโลกยุคดิจิทัลไม่ใช่ความเร็วในการพิมพ์รหัสสั่งซื้อแต่คือสติและการชั่งสังเกตมุกเริ่มแบ่งปันเรื่องราวของเธอเพื่อเป็นวิทยาทานให้คนอื่นได้รับรู้ว่าหากเจอการไลฟ์สดที่เร่งรัดด้วยประโยคว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดหรือนาทีทองสุดท้ายโดยที่สินค้านั้นมีราคาถูกจนผิดปกติจากท้องตลาดให้รีบสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็นมิจฉาชีพอย่าปล่อยให้คำว่าของแท้ 100% มาลวงหลอกตาและที่สำคัญที่สุดคือก่อนโอนเงิน
ควรตรวจสอบประวัติของเพจอย่างละเอียดว่ามีการเปลี่ยนชื่อบ่อยไหม มีการปิดกั้นคอมเมนต์หรือไม่ และชื่อบัญชีธนาคารควรเป็นชื่อบริษัทหรือร้านค้าที่ตรวจสอบได้ ไม่ใช่ชื่อบุคคลธรรมดาที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ วันนี้มุกกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ เธอไม่ได้ทวินหาของแบรนด์เนมที่เกินตัวอีกต่อไป และทุกครั้งที่เธอเห็นการแจ้งเตือนไลฟ์สดขายของถูก เธอจะยิ้มให้กับความไร้เดียงสาในอดีตของตัวเอง แล้วกดข้ามมันไปอย่างไม่เสียดาย ความจริงที่มุกได้เรียนรู้คือ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการครอบครองของราคาถูกที่ได้มาจากการถูกหลอก แต่มาจากการรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมที่ซ่อนอยู่หลังหน้าจอเหล่านั้น ชีวิตหลังม่านสีเทาของมุกไม่ได้มืดมนอีกต่อไป เพราะเธอได้ใช้แสงแห่งสติส่องทางจนพบกับความจริงที่มั่นคง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวในครั้งนี้ หวังว่าบทเรียนของมุกจะเป็นเกราะป้องกันให้ทุกท่านไม่ตกเป็นเหยื่อรายต่อไป แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ